อ
โอเคมายืนตรงกลางเดินเป็นบอยแบนด์เลยครับ
หลบกันได้หน่อยเราไปทางไหนไม่รู้เหมือนกันแขกวิ่งมากินบอลกันเนี่ยดีนั่งกินยาแค่ไหนดีต้องไปแคนเตอร์เลย ทางนี้แบบว่าผู้ใส่กันหนึ่ง ใส่ยินเข้ามาเลยถ้าสมมติว่าตอนเรามาทางนี้เราก็ว่าลำบากแล้วนะเราไปเจอทางนู้นมาแล้วอ่ะแนวกองปูยังอยู่ปะเนี่ย ต้นไม้ต้นไม้เอาไปลงติ๊กต็อกไปเฮียใช่หมดก็ของรวมไปหมดไล่ลุงงามจ้ามันจะจนเกินที่จะเราก็อยากมาแล้วเนี่ยลุยเนี่ยกูจะเอาไปบอกว่านี่โมบิลจ๋าด้านซ้าย ได้ เมื่อกี้เขาคงแบบโอ้ เราเตรียมใจมาแล้วเชื่อดิมันจะมาต้องดูรีวิวมาก่อนเลยผิดทางไอออสเตรียมมือคนเดียวนี่ก็เห็นแต่บางทีมันขนาดนี้เนี่ย